สภาพการก่อสร้างเนี่ยนะที่มันเหมือนคนเดินคนใช้ชีวิตเนี่ยมันเหมือนเดินในไซต์ก่อสร้างมากๆนะนั่นคือหนึ่งนะซึ่งก็อาจจะพูดได้ว่ามันอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะแต่ทีนี้เนี่ยไอ้การคำนึงความปลอดภัยในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นที่บ้านเราเลยได้พูดคุยกับเจ้าของเพจ The Sidewalk นะครับซึ่งก็ได้มีการสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับฟุตบาทที่อยู่ใกล้กับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับซึ่งเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจและก็เป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนนะครับว่าชีวิตของผู้คนเหมือนอยู่ในโครงการก่อสร้างซึ่งอาจจะมีสิ่งของก่อสร้างเนี่ยตกมาใส่ศีรษะของประชาชนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับวันนี้ผมจึงได้เดินทางนะครับสำรวจตั้งแต่จุดต้นทางครับคือบริเวณของวังครับจนไปถึงบริเวณโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าเสนานิคมนะฮะแล้วก็จะย้อนกลับไปสู่พื้นที่ของวังเช่นเดิมครับสำรวจสองฝากฝั่งครับว่าบริเวณพื้นที่ก่อสร้างรวมถึงบาดวิถีของผู้คนนะครับที่ต้องใช้ชีวิตนั้นเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมลองทดสอบเดินข้ามทางซึ่งปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ได้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างเส้นทางข้ามทางม้าลายมาหรือว่าเป็นช่องทางที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนั้นจะมีความปลอดภัยขนาดไหนนะครับจากการที่ผมได้เดินข้ามมามันก็จะมีจุดอับสายตานะฮะซึ่งอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยก็ได้ส่วนบริเวณนี้ฮะเป็นทางเท้าที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับค่อนข้างแคบครับแคบกว่าทุกจุดนะที่ว่าผมเดินผ่านมาคือแบบบางทีมันกั้นบางทีทางมันก็แคบไปบางทีฟุตบาทมันก็ยังไม่เรียบดีสะดุดยิ่งถ้าตอนไหนฝนตกนี่แบบว่ามันจะมีน้ำท่วมขังอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมองเห็นลำบากไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้างแต่มันก็จำเป็นต้องทำนะคะเพราะเขาสร้างตรงเนี้ยค่ะแต่ถ้าเสร็จแล้วมันน่าจะโอเคค่ะแต่ที่เราเดินอยู่ทุกวันนี้ครับมันปลอดภัยไหมอ๋อไม่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าต้องคอยระวังตลอดเลยกลัวว่าจะมีแบบอะไรหล่นลงมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินก็ต้องแบบเหมือนระแวงอะค่ะแล้วมันแคบเกินไปไหมใช่ค่ะแคบด้วยแคบเกินไปอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าโครงการเขาก่อสร้างเสร็จแล้วคิดว่าเขาจะคืนทางเท้าทั้งหมดน่าจะคืนนะคะแต่ก็คือแบบน่าจะแคบลงอะค่ะแล้วถ้าเกิดมันแคบลงการใช้ชีวิตของเราจะเป็นยังไงหนูว่ามันน่าจะแออัดมากอะค่ะเพราะว่าทั้งรถทั้งคนอะไรเงี้ยค่ะเวลาหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยทางผู้รับเหมาเขาจะคืนทางเท้าให้สู่สภาพเดิมแต่ทีนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าสมมติของเดิมมันอาจจะเป็น2 เมตรแต่ของใหม่มันจะตับลดลงหรือเปล่าซึ่งอยู่กับว่าเขาจะขยายถนนหรือเปล่ายังไงตัวนี้มันแล้วแต่ตรงบางจุดในผมยังต้องเช็ครายละเอียดอีกทีนึงครับผมก็พยายามนะผมพยายามอย่างเส้นสีเขียวเนี่ยผมพยายามตรวจบ่อยแล้วก็ให้ทางเขตเขาตรวจเพราะว่าอย่างจุดก่อสร้างเนี่ยถ้าเป็นเขาขุดลงไปข้างล่างเนี่ยก็พยายามให้เอาทำเป็นที่กันตกให้มันแบบเป็นกิจลักษณะอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีการแบ่งแยกทางเดินกับทางก่อสร้างชัดเจนแต่ว่าต้องเรียนตรงว่าผู้รับเหมาที่เขาทำช่วยๆเขาไม่ค่อยทำมันต้องหมั่นให้เขตเข้าไปตรวจนะครับผมสำรวจมาถึงที่บริเวณโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าเสนานิคมนะฮะจุดนี้เนี่ยได้เรียกว่ามันแคบที่สุดแล้วจากที่สำรวจมานะฮะแล้วอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอยู่ใกล้กับชุมชนร้านค้ามากมายนะครับการใช้ชีวิตนั้นเหมือนอยู่ในไซต์งานก่อสร้างก็เลยมีความเป็นห่วงนะครับในเรื่องความไม่ปลอดภัยผมต้องฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าหลังจากที่โครงการเสร็จสิ้นไปแล้วจะสามารถคืนทางเท้าให้กับประชาชนนะครับได้รบตามพื้นที่ที่โครงการก่อสร้างได้ลุกล้ำเข้ามาเพื่อที่จะวางสิ่งของในการก่อสร้างได้หรือไม่อย่างไรนะครับธีรเดชงามเหลือรายงานครับ